ไปจัดแสงดูนะคะโดยเราจะเลือกตรง adjustment แล้วก็ level นะคะ mid selection แล้วก็ delete เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะบางคนไม่รู้ว่าควรจะกดตรงไหนแล้วก็ก่อนที่เราจะทำ overlay เป็นภาพแบบนี้นะนี่ก็คือหลังเรา high pass มันแล้วนะสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับจินเช่นเคยนะคะค่ะวันนี้เราจะมาสอนการไดคัทรูปนะคะในโปรแกรม Photoshop นะคะเพราะว่าในช่วงวิกฤตแบบนี้เนาะหลายคนก็แบบอาจจะอยากจะหันมาทำทางด้านออนไลน์นะคะเราก็จะสอนการไดคัทรูปด้วยภาพจากมือถือเนี่ยแหละนะคะแบบง่ายๆเลยนะคะเพราะว่าเราไม่ต้องไปลงทุนซื้อกล้องโปรเพื่อจะมาถ่ายนะคะแต่ว่าจะทำให้ภาพสินค้าเนี่ยสวยเหมือนใช้กล้องโปรเลยนะคะสามารถโพสต์ขายได้เนาะเพราะว่าวิกฤตโควิดนะคะทุกคนก็หันมาทำเกี่ยวกับงานขายออนไลน์มากขึ้นนะคะก่อนอื่นเราก็เปิดโปรแกรม Photoshop ของเราก่อนเลยนะคะแล้วก็สร้างขนาดเฟรมที่เราไม่แน่ใจนะคะว่าทุกคนจะขายใน Facebook หรือว่าอยากขายใน Shopping ออนไลน์นะคะ Shopee Lazada หรืออะไรเงี้ยก็ไปดูนะคะมันจะมีขนาดมาตรฐานอยู่นะคะว่าขายที่ไหนนะคะสมมุติว่าใน Shopee แล้วกันนะคะเนี่ยเขาก็จะกำหนดไม่ต่ำกว่า 1024 คูณ 1024 นะคะแล้วก็มาสร้างเป็น 1080 ก็ได้ค่ะปกติใช้ 1080 resolution สัก 200 เอา300 ไปเลยก็ได้ค่ะนี่ก็มาเช็คเป็น RGB color นะคะพื้นใสเนาะอะไรแล้วก็ create ไปเลยนะคะแล้วเราก็ไปถ่ายรูปสินค้าของเรามานะคะอันนี้เราขอใช้ในมือถือเราแล้วกันนะคะที่เราถ่ายมาเนาะภาพนี่แล้วกันแล้วก็ดาวน์โหลดออกมาเลยนะคะก็เซฟไปเลยได้มาแล้วใช่ไหมคะเราก็เอาไปลากไปวางเลยนะคะแล้วก็จัดขนาดจัดมุมอันนี้คือไฟล์รูปไฟล์ดิบๆนะคะที่เราได้มาเนาะเราลองไปจัดแสงดูนะคะโดยเราจะเลือกตรง adjustment แล้วก็ level นะคะตัวนี้จะเป็นตัวที่เราใช้ประจำเลยนะคะปรับแสงมันไปปรับแต่งแสงมันก่อนนะคะคือตัวเนี้ยมันไม่มีสูตรตายตัวนะคะสินค้าแต่ละตัวแสงเงาแต่ละตัวเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะเราเป็นอันนี้แล้วกันเนาะมันยังไม่สวยเนาะเงามันเยอะนะคะบางคนถ้าถ่ายรูปออกมาแล้วสวยจบเลยเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาไดคัทก็ได้นะคะเงามันก็จะไม่ค่อยมีแบบนี้เนาะแต่ว่านี้เราถ่ายออกมาแล้วมันไม่จบนะคะเราก็มาที่ตัวนี้นะคะตัว Pen Tool นะคะคือตัวนี้จะเป็นสูตรสำเร็จที่สามารถใช้ได้กับทุกสินค้าของเราเลยนะคะบางคนขายพวงกุญแจบางคนขายของกินอะไรเงี้ยคือถ้าในเว็บเขาจะให้ไดคัทพื้นขาวนะคะถ้าใน Amazon หรืออะไรเงี้ยเขาจะบังคับเลยว่าต้องเป็นรูปไดคัทพื้นขาวนะคะแต่ในขายออนไลน์บ้านเราไม่แน่ใจหรือเปล่านะคะว่าเขาบังคับอันนี้เราไม่แน่ใจเนาะแต่ว่าถ้าทำได้เนี่ยมันก็จะดีนะคะมันก็จะดูเรียบร้อยดีนะคะเห็นเฉพาะตัวสินค้าแบบเด่นๆเลยนะคะนี่เราก็กดไปตามนี้แล้วก็เจอเส้นโค้งตรงนี้นะคะเราก็มาตรงนี้โค้งนิดนึงแล้วก็กดอัลเทอร์เนทเพื่อที่จะตัดขามันนะคะมันจะขึ้นเป็นตัวลูกศรแบบนี้เนาะแล้วก็กดอัลเทอร์เนทค้างไว้แล้วก็จิ้มไปเลยนะคะพอเราโค้งเนี่ยเราก็ต้องตัดขามันทุกครั้งนะคะค่อยๆตัดไปเรื่อยๆนะคะคือถ้าการตัดแบบนี้มันจะช้าเสียเวลาหน่อยนะคะมันมีแบบวิธีการตัดการครอปที่ไม่เสียเวลาเยอะกว่านี้นะคะแต่ว่าเราก็ยังชอบวิธีคลาสสิกอยู่ดีนะคะถึงแม้ว่าเราจะแบบรู้ขั้นตอนรู้วิธีลัดในการตัดแต่เราก็ยังชอบใช้ตัวนี้อยู่นะคะเราชอบที่จะกำหนดเองมากกว่าอย่างบางทีเราใช้ตัวโซ่ครอปเข้าไปนะคะมันไม่เนียบขนาดนี้นะคะเราก็ยังเป็นคนชอบวิธีคลาสสิกเดิมๆอยู่ดีค่อยๆตัดไปเนาะใกล้จะครบรอบละเรียบร้อยแล้วนะคะพอมันครบบรรจบเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็คลิกขวานะคะตรงกลางข้างในเนาะตรงกลางแล้ว
ก็ make selection นะคะ selection แล้วเราเอา0ดีกว่านะแล้วก็ Ctrl J นี่เส้นก็จะคมกริบเลยนะคะ1เนี่ยใช้สำหรับการรีทัชอะไรที่มันเสมือนจริงนะคะมันก็จะดูเป็นธรรมชาติไม่ค่อยแข็งนะคะแต่ว่าเราแบบรีทัชสินค้าอะไรเงี้ยเราเอาแบบแข็งๆไปเลยนะคะชัดเจนแล้วก็มารีทัชด้านในต่อนะคะจะเห็นเนาะว่ามันมีตัวด้านในนะคะแล้วก็ทีละชิ้น make selection ไปแล้วก็กด delete ได้เลยนะคะแล้วก็ Ctrl D ให้เส้นมันหายไปเนาะส่วนใหญ่เราจะใช้คีย์ลัดตลอดค่ะมันทำให้งานเราไวขึ้นนะคะใช้คีย์ลัดจนบางทีถ้าคีย์ลัดปุ่มแป้นพิมพ์พังเนี้ยเราก็ไม่รู้นะคะว่าต้องกดตัวไหนอะไรเงี้ยนี่เนาะถ้าสมมติว่า make selection แล้วก็ delete เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะบางคนไม่รู้ว่าควรจะกดตรงไหนแล้วก็มาตรงนี้ก่อนที่ขวาแล้วก็ deselect นะคะต้องไปตรงเส้นก่อนนะคะถึงจะ deselect ได้เนี่ยมันช้านะคะมันต้องสลับเครื่องมือไปมาเงี้ยปุ่มลัดเราไม่ต้องสลับนะคะนี่เรียบร้อยแล้วไปเรื่อยๆถ้าสมมุติว่าขี้เกียจหน่อยก็ใช้ตัวเนี้ยนะคะเลือกไปได้เลยเริ่มขี้เกียจละเนี่ยเห็นไหมมันจะถ้าเราใช้เครื่องมือสำเร็จรูปเนี่ยอะไรที่เป็นสีคล้ายๆกันเนี่ยค่ะมันก็จะกินเส้นเข้าไปด้านในนะคะวัตถุที่มีสีขาวเนี่ยก็คือตัดยากที่สุดแล้วนะคะถ้าพื้นขาวแล้วก็วัตถุเจอสีขาวด้วยเนี่ยยากเลยนะคะใช้ตัวเนี้ยมันจะเนียบกว่าเพราะว่าตาเราแยกสีได้หลายชั้นนะคะแต่ความจริงมันปรับตรงขอบว่าเราอยากจะให้มันกินสีเยอะสีน้อยเราไปตั้งค่าได้นะคะตั้งค่าได้ตรงเครื่องมือนะคะเนาะเนี่ย30ก็คือมันจะกินสีเข้าไปเยอะเลยนะคะแต่ถ้าเราปรับแบบ10-15อะไรเงี้ยมันก็จะกินสีน้อยๆนะคะประมาณเนี้ยแต่ว่าเราไม่ค่อยใช้เท่าไหร่เราชอบใช้เพนเนี่ยที่บอกนะคะนี่ได้แล้วความจริงมันมีอะไรข้างในอยู่นะคะแต่ว่าเอาคร่าวๆก็ได้เนาะนี่เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะCtrl Tเพื่อที่เราจะได้ปรับมันไม่ค่อยตรงมันเบี้ยวเนี่ยเราก็ปรับให้มันตรงๆนะคะก็มาใส่สีพื้นกันต่อเลยนะคะเราใช้เป็นสีขาวเนาะแล้วก็กดตัว G แล้วก็จิ้มไปที่พื้นหลังเลยนะคะที่เราปรับสีเมื่อกี้นะคะก็ได้แล้วสินค้า1ชิ้นนะคะเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะลงขายเลยนะคะตอนนี้หรือเปล่ายังไม่พร้อมนะคะก็จะต้องทำกรอบร้านหรือว่ากรอบโลโก้อะไรของเราก่อนนะคะถ้าเรามีโลโก้เนี่ยเราก็เอาโลโก้เนี่ยมาใส่ตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เขียนรายละเอียดสินค้าอยู่ข้างล่างเนาะว่ามันคืออะไรบ้างนะคะนี่แล้วกันตัวนี้คือชุดอัปเกรดกระจกนะคะชุดพับกระจกออโต้สำหรับรถโตโยต้าเก่งนะคะแคมรี่วีออสอัลติสยาริสอะไรพวกนี้นะคะสมมติว่าเราปรับกระจกเนี่ยมันไม่ออโต้ใช่ไหมคะมันจะตืดเราต้องกดตืดยาวๆแล้วมันถึงจะขึ้นไปหมดนี่นะคะกดลงตืดยาวๆถึงจะลงแต่ว่าถ้ามอเตอร์ตัวเนี้ยปรับออโต้เนี่ยเราก็จะสามารถกดแบบแต๊กๆมันก็ขึ้นไปอัตโนมัติมันเลยแต๊กๆลงมันก็ลงมีความขายของเล็กๆน้อยๆนะคะสนใจสั่งซื้อก็ไปซื้อได้ที่ร้านค้าออนไลน์ทั่วไปเลยนะคะอันนี้เป็นรูปจากกล้อง iPhone ที่เราถ่ายมาเนาะชุดอัปเกรดกระจกก็ได้กลางละแค่นี้เลยนะคะแล้วก็เขียนว่าเป็นร้านอะไรนะคะชื่อร้าน ABCD ประมาณนี้โลโก้ร้านทำขึ้นเองเลยละกันนะคะสีอะไรดีเนาะสีน้ำเงินไหม นี่คือสมมุตินะคะโลโก้เราก็ล็อกมันกันถ้าเราไม่อยากให้มันขยับพ
พร้อมขายแล้วอาจจะทำกรอบก็ได้นะคะทำกรอบง่ายๆเนาะเราก็ไปดูในอินเทอร์เน็ตนะคะว่ามีกรอบสินค้าหรืออะไรเงี้ยสวยๆนี่กรอบสินค้าสวยๆนี่ก็ได้นะเนี่ยอ๋อนี่เขาขายนะเนี่ยไปหากรอบมาทำเองก็ได้นะง่ายๆมันก็จะมีลายน้ำของเขาอยู่นะคะส่วนเรื่องกรอบเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสอนทำทีหลังนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะกรอบก็ทำไม่ยากนะคะเราอยากจะให้ไปทำในโปรแกรม AI มากกว่านะคะถ้ากรอบอะไรพวกนี้ใน AI มันจะง่ายกว่าค่ะนี่ก็เป็นวิธีการรีทัชสินค้าแบบสั้นๆง่ายๆนะคะพื้นฐานก็ถ่ายจากกล้องมือถือเราเนี่ยแหละนี่ก็ iPhone แล้วนะเนี่ยรายละเอียดสินค้าก็ชัดแจ๋วเลยนะคะหรือถ้ามือถือใครยังไม่ชัดแจ๋วนะคะอยากจะให้มันชัดกว่านี้เนี่ยcopy มาก่อนแล้วเราก็เอาตัวเนี้ยให้เป็น Smart Object ก่อนนะคะแล้วมาที่ Filter เนาะ Outer แล้วก็ High Pass สีก็ได้นะคะสีก็ได้จากนั้นเนี่ยเราก็กดเปิดตาที่เราก๊อปด้านล่างเมื่อกี้นะแล้วก็มาที่ Overlay นะคะก็คือจะชัดขึ้นนะคะ Overlay มาแล้วเนาะจากเมื่อกี้ไม่ชัดเท่าไหร่จากเมื่อกี้นะคะเป็นยังไงเห็นก่อนที่เราจะทำนี่นะคะก่อนที่เราจะทำ Overlay เป็นภาพแบบนี้นะคะนี่ก็คือหลังเรา High Pass มันแล้วนะคะสินค้าก็ดูดีมีระดับขึ้นเลยนะคะตัวหนังสือชัดขึ้นดีเทลชัดขึ้นสีชัดขึ้นนะคะนี่อันแรกมันสีไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะคะตัวหนังสือก็จะแบบไม่สดเท่าไหร่เนาะนี่ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะคะที่เราใช้ค่อนข้างบ่อยเลยนะคะในการทำภาพสินค้าเนาะถ้าใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูใหม่นะคะถ้าเราสอนเร็วไปหรืออะไรเงี้ยย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะคะโอเควันนี้ก็จบการรีทัชสินค้าไว้เพียงเท่านี้นะคะขั้นพื้นฐานเนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะกับคนที่กำลังอยากจะขายสินค้าออนไลน์นะคะเริ่มต้นยังไงกล้องโปรก็ไม่มีนะคะอันเนี้ยเราจะบอกว่าเราใช้มือถือถ่ายไม่พอใช้แสงไฟหลอดฟลูออเรสเซนต์หลอด LED จากที่บ้านเนี่ยนะคะถ่ายคือไม่ต้องจัดแสงไม่ต้องอะไรเลยนะคะเนี่ยก็ใช้วิธีเนาะแค่นี้ก็ได้นะคะไม่ต้องมีกรอบก็ได้แต่ถ้ามีกรอบเนี่ยก็จะดีเลยกรอบนี่เดี๋ยวเราจะสอนทำในโปรแกรม AI นะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็จบไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ